การซื้อตั๋วรถไฟชินคันเซ็นนะคะสามารถซื้อได้ที่ตู้ขายตั๋วค่ะแต่ว่าสำหรับนักเดินทางที่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นอย่างเรานะคะเอเจไม่แนะนำให้ซื้อกับตู้ซื้อที่ตู้ขายตั๋วนะคะแนะนำว่าให้ซื้อกับที่ออฟฟิศที่ขายตั๋วค่ะเดี๋ยวพาไปดูนะคะค่ะออฟฟิศที่ขายตั๋วชินคันเซ็นนะคะก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะก็จะเขียนว่า JR Line คือปกติ JR Line เนี่ยก็คือเป็นการรถไฟญี่ปุ่นนะคะนี่เขาก็จะเห็นไหมคะเขาก็เขียนว่าติ๊กเก็ตนะคะมีภาษาอังกฤษให้เราอ่านด้วยนะคะโดยปกติเจ้าหน้าที่ก็ที่ขายตั๋วเนี่ยก็จะพูดภาษาอังกฤษได้นะคะแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกให้ว่าเราจะไปไหนนะคะสถานีเริ่มต้นที่เราจะไปก็คือสมมุติว่าตรงนี้คือสถานีคอคุระนะคะเราก็บอกเขาว่าเราจะเริ่มต้นจากสถานีคอคุระนะคะแล้วก็ไปสิ้นสุดที่สถานีเกียวโตอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เวลาประมาณเท่าไหร่นะคะก็บอกเจ้าหน้าที่เขาไปเขาก็จะออกตั๋วให้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็เนี่ยเห็นไหมคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ขายตั๋วอยู่ข้างในนี้นะคะโดยปกติแล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่รักการบริการแล้วก็สุภาพนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็จะบริการด้วยความใจเย็นมากขายของฝากนะคะคนญี่ปุ่นเขาเวลาเดินทางไปไหนมาไหนเขาก็ชอบซื้อของฝากติดไม้ติดมือไปฝากเพื่อนหรือว่าคนทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นของดีประจำแต่ละเมืองเขาอะค่ะซื้อได้ในสถานีรถไฟชินคันเซ็นค่ะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราไปดูหาเป็นโต๊ะทานกันนะคะซื้อที่เซเว่นก็มีนะคะข้างในสถานีรถไฟชินคันเซ็นนะคะก็จะมีร้านอาหารไม่เชิงเป็นร้านอาหารนะคะคล้ายๆกับว่าเป็นร้านขายของนะคะมีทั้งขายของฝากนะคะแล้วก็ขายอาหารกล่องหรือว่าเป็นโต๊ะที่เรารู้จักกันดีเนี่ยค่ะก็ซื้อไปทานบนรถไฟได้นะคะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราไปดูสิคะว่าเราอยากจะกินอะไร เดี๋ยวซื้ออะไรไปทานบนรถไฟกันเพราะมันนั่งนานนะคะหาอะไรคุกเคี้ยวระหว่างทางค่ะได้ตั๋วรถไฟชินคันเซ็นมาแล้วนะคะเป็นตั๋วแบบจองที่นั่งนะคะก็เริ่มต้นจากสถานีคอคุระนะคะไปสิ้นสุดที่สถานีปลายทางที่ชินโอซาก้าค่ะโดยรถไฟโนโซมินะคะรถไฟชินคันเซ็นประเภทโนโซมินะคะก็เบอร์16นะคะก็โดยปกติเนี่ยชินคันเซ็นก็จะมีรถไฟหลายประเภทเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่ามีชินคันเซ็นก็แปลว่ามันเหมือนกันทุกคันนะคะก็จะแบ่งออกเป็นแบบที่เร็วมากที่สุดก็เป็นโนโซมินะคะแล้วก็มาที่โคดามะแล้วก็ฮิคาริอะค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสมมุติเราได้ตั๋วมาแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ไงนะคะว่าอยู่รถที่เราจะไปเนี่ยอยู่ชั้นชาลาที่เท่าไหร่นะดูจากที่ตั๋วเราเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะบอกว่ารถไฟของเราเนี่ยมาถึงที่สถานีคอคุระนะคะ9:22 นาทีเป็นรถโนโซมิขบวนที่16ไม่ใช่รถโนโซมิขอโทษค่ะรถโนโซมิเลขที่16นะคะในเบอร์16เห็นไหมคะทีนี้ก็จะบอกว่าเราก็มาดูที่ป้ายนะคะป้ายไฟเขาก็จะบอกว่ารถโนโซมิเบอร์16เนี่ยนะคะออกจากสถานีคอคุระ9:22เนี่ยให้ไปชันชาลาที่14ไม่ยากนะคะเราก็เดินหาเลยค่ะอ๋อนี่นะคะชันชาลาที่14นะคะมีทั้ง13และ14อยู่คู่กันนะคะก็ขอให้ขึ้นไปข้างบนนะคะขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปก็ขึ้นไปได้เลยนะคะไปนั่งรอที่หน้าชันชาลาได้เลยค่ะตอนนี้เอเจก็มาอยู่บนชันชาลาของรถไฟชินคันเซ็นแล้วนะคะก็มานั่งรอรถไฟตรงนี้นะคะนี้เราอยากจะรู้ว่าถ้าในกรณีที่เราอยากรู้ว่าเพราะว่าชินคันเซ็นเนี่ยมันมีหลายตู้นะคะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าเรานั่งที่ตู้ไหนนะคะเริ่มอันดับแรกเนี่ยให้ดูที่ตั๋วรถไฟของเราก่อนนะคะว่าที่นั่งของเราเนี่ยอยู่ตู้ขบวนที่เท่าไหร่นะคะเมื่อเรารู้แล้วว่าเราอยู่ตู้ขบวนไหนนะคะก็ให้ไปหาในชันชาลาซึ่งในชันชาลาเนี่ยเขาก็จะมีหมายเลขบอกไว้อะค่ะเดี๋ยวพาไปดูนะคะก็
นี้นะคะให้ดูที่ตั๋วรถไฟของเรานะคะเขาจะเขียนว่าเห็นไหมคะตั๋วเขียนว่าคา number 5นะคะก็คือตู้ที่5นะคะแล้วก็ที่นั่ง2-4นะคะก็เดี๋ยวเราไปหาที่ชันชาลากันนะคะว่าตู้เบอร์5เนี่ยจะอยู่ตรงไหนนะคะเราไปดูที่ชันชาลากันเลยไปชิงฮังเซ็นที่เราจะไปนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นประเภทของโนโซมินะคะเพราะฉะนั้นเราก็ให้มาดูนะคะตรงนี้จะเป็นที่ชานชาลาละอันนี้ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นรถโนโซมินะคะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยค่ะที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตู้เบอร์5นั่นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าต้องดูดีๆนะคะถ้าเกิดว่าเป็นรถแบบฮิคาริหรือมิซูโฮนะคะตรงนี้ก็จะกลายเป็นตู้ที่1นะคะก็หมายความแล้วก็ตู้ที่หมายความว่าตู้ที่1ก็จะมาจอดตรงนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นรถโนโซมิก็คือตู้ที่5ก็จะมาจอดตรงนี้ค่ะตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะชันชาลาตรงนี้จะเขียนว่าตู้ที่5นะคะรถโนโซมิกับฮิคาริถ้าเป็นรถชิงคันเซ็นประเภทโนโซมิกับฮิคาริเนี่ยมันก็จะมาจอดตู้ที่5เนี่ยมันก็จะมาจอดประมาณตรงนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นรถชิงคันเซ็นแบบฮิคาริซากุระหรือมิซูโฮนะคะหรือว่าโคดามะตรงนี้ก็จะกลายเป็นตู้ที่1นะคะจะมาจอดตรงนี้นะคะก็กำลังจะมาถึงแล้วนะคะรถไฟชินคันเซ็นมาแล้วค่ะหน้าตาแบบนี้นะคะก็อย่าไปอยู่ใกล้รางมากนะคะรถมันวิ่งบนไหนอันตรายมากมาต่อแถวขึ้นรถไฟนะคะโอเคค่ะมาแล้วนะคะ